สโมสรวิทยาลัยนครราชสีมาขามทะเลสอพบกับทีมสโมสรบัณฑิตเอเชียเมืองพลหมายเลข 11 เอกภพ นามวิจิตรหมายเลข 19 คริสโตเฟอร์ อาริอุปคัมหมายเลข 77 กิติพงษ์สังศักดิ์หมายเลข 12 ธนทัศน์ ทวีรัตน์หมายเลข 14 พัฒนพงษ์บุญมากหมายเลข 18 จักริดจันไตรหมายเลข 22 วรินทร์คำชู